วอนพี่ดีเจช่วยถ่ายเทถ้อยคำนี้ประกาศให้ทีทุกนาทีผมนี้เจียนมาไม่รู้ทำไมเธอจึงหนีไปไม่ลาทิ้งให้ผมห่วงหารอเธอกลับมาน้ำตาร่วงรินเอาแล้วนะกินดีอยู่ดีและคอยมีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้จะทำอะไรให้เจริญ